เย้โอ้ยหิวเป็นอะไรอ่ะ โหยหิวหิว วันนี้เรามาแปลกตาเนาะ วันนี้เราเปิดมาฟึ่มอาหารเต็มโต๊ะเลยอ่ะ เพราะว่าวันนี้เรามา ในคอนเซปต์พอช พอ อา ชาม ม กินทิปเย้ วันนี้นะครับเราจะมาอะไร จบส้มตำ ในขณะที่เราทำ reaction อาหารญี่ปุ่น ที่เราเคยไปกินมาที่ประเทศญี่ปุ่ ญี่ปุ่ น น ลองดูซิว่าจบส้มตำไปดูแล้วดูกินอาหารญี่ปุ่นไปมันเป็นยังไงวะมันน่าจะได้แหละนะ ใช่ไหมแล้วมันจะกลายเป็นกินทิปยังไงวะก็คือแบบ ก็คือกินทิปคือแบบก็อยากไปกินไง อืม ใช่ไหมอยากไปญี่ปุ่นอยาก โห ไป ย กิน หา ใดๆที่เราเคยไปกินกันมา ก็ได้แค่ว่าเอามาย้อนดูแล้วก็ทำ reaction กันว่าแบบ โอ้โห อ่ะ โอเค เราไปดูกันเลย นี่คือจบส้มตำแต่ต้องบอกทุกคนว่านี่เป็นคนไม่กินส้มตำ แปลก แต่ค มาน กเล นี้ ยอ่ะ กินส้มต พี่พรไม่กินส้มตำว่ะ ำแต่ชอบกินนี่มากครับ อะไรอ่ะ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ตามสไตล์พี่พรคืออะไรรู้ป่ะนางไม่กินปลาร้าด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นซุปหน่อไม้ที่ต้องบอกเลยว่าต้องถามร้านก่อนเลยว่าใส่ปลาร้าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าใส่ปลาร้าเนี่ยก็จะบอกเขาว่าอย่าห้ามใส่ต้มแซ่บ reaction อาหารญี่ปุ่นเนาะ โอเค มา พร้อมแล้วไปโอ้นี่โอ้ตายแล้ว ชูโทโร่โอโทโร่ชูโทโร่ ขอหยุดขอหยุดตรงนี้ก่อนเลยว่าแบบโอ้ตายแล้วขนลุกดูอันนี้นี่โอ้ขนลุก เพราะว่าปวดฉี่ ไม่คือจะเล่าว่าสัพพัญญูอ่ะเปิดบริสุทธิ์อูนิครั้งแรกที่ญี่ปุ่นใช่ไหม ตัวนี้ว่าเปิดบริสุทธิ์แล้ว ใช่สิเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบอูนิคืออะไรอ่ะ ไม่เคยกินไง ตอนนั้นไปตอนพี่พาไปตอนประมาณเท่าไหร่7 ขวบไหม ภาคผู้เยาว์เหรอหรือไงที่พาไปเด็กเกิด ไปเข้าชิมอูนิครั้งแรกที่ญี่ปุ่นทุกคนมันคือแบบมันคือดีมากอ่ะใช่ป่ะแล้วก็เหมือนอันนี้เลยคือมันแบบโอ้มันหอมมันหวานทะเล ไม่ใช่อะไรวะมันหอมทะเลมันหวาน คืออูนิอ่ะถ้าไปเจออูนิไม่ดีมันจะเหม็นคาวง่ายมาก และมันขม เป็นอูนิเป็น first impression แรกของอาร์มอะคือหอมน้ำทะเลอ่ะมันเรียกว่า มันไม่ใช่คาวทะเลนะ หอม มันไม่คาวแต่มันเป็นความหอมทะเลเอาต่อที่ต่อ ได้แล้วก็สั่งเพิ่มไปก็คือเนี้ยล่ะ โอ้ตายแล้ว ซึบุไกกับ อันนี้ต้องขอจุด ซึ ต่ บุ ออีก ไกกับหอยแครงคือแบบ คือหอยอะครับปกติเรากินเราก็จะเจอแบบหอยปีกนก หอยพริกนก ฮอตตา ฮอตตาเตะ เตะถูกไหม ซึบุไกก็คือหอยสัง หอยสัง แล้วก็ สิ่งที่พี่ชอบที่สุดในซูบุไกคือ texture ของมัน มันกรึบ ถูก ๆมันกรึบ กรึบมีนิ่มด้วยมีกรึบด้วยโอ้โห ใช่อันเนี้ยคือแบบล้ำเลิศที่สุดพูดเลย มาแล้วอันเนี้ยอร่อยไหมไอ้ถึงอูนี่ ร้านเนี้ย โอ้กุ้งอีปิใช่ป่ะร้านนี้เหมือนอยู่แบบข้างหลังอีเซตันเมนหรืออะไรอ่ะเหมือนต้องเดินข้าม เอานี้เราเปลี่ยนที่แล้วเดี๋ยวก่อนวันนี้เราจะไปเร็วๆหน่อยหลายๆอย่างเพราะว่าเรามีไปกินหลายอย่างมาก ใช่ วันนี้ก็ดูเพลินแล้วหิว อันนี้เราเปลี่ยนที่แล้วคือเราไปกินอันนี้ละอะไรนะหมี่เย็นอันนี้อยู่ตรงโอโมเตะซันโดะ โอโมเตะฟาร์มโดดเหรอ ใช่แล้วเราก็ ไม่ใช่กินซ่าหรอ อันนี้โอโมเตะซันโดะ ร้านเนี้ย เดี๋ยวมีกินซ่า หรอ อ่ะ ต่อมีเย็น คือต้องบอกว่าร้านเนี้ยไม่ได้รสชาติโดดเด่นแบบโอ้อร่อยน้ำตาไหลนะแต่ก็อร่อยมากมากแล้วกุ้งเป็นกุ้งนี่อันนี้นี่หยุดก่อน โห อันนี้แหละ อันนี้ ร้าน เป็นไร กินซ่าเส้นอินานิวะ เดี๋ยวนะคือร้านเมื่อกี้จบแล้ว มันจบแล้วเพราะมันอร่อยแต่มันไม่ได้แบบอร่อยปั้งอร่อยปึ้งอ่ะ ร้านนี้คือกินซ่า ร้านนี้คือร้านที่เราไปถึง เราต้อง ก่อน จอง นะ เราไม่ได้จองเราไปต่อคิว
ต่อคิวเพราะอะไรรู้ป่ะร้านยังไม่เปิดอีก1 นาทีเปิด คือไปถึงเร็วขนาดไหนก็ตามคิวแรกก็ตามแต่ฉันยังไม่เปิดเพราะฉันเธอรอต่อไป อีก1 นาทีโอเคซึ่งเรา appreciate เราชอบความเป็นวินัยของประเทศญี่ปุ่นนี้นะก็คือเวลาก็คือเขาพร้อมตอนนี้เขาบอกตอนนี้เขาก็ให้เข้าตอนนี้อะไรเงี้ยร้านนี้มันแบบเหมือนเป็นเส้นหมี่300 ปีเลยครับไม่ใช่อายุ300 ปีนะหมายความว่า คือทำมาตั้งแต่แบบ ที่เห็น ส เนี่ย มัยอยุธยาอย่างเงี้ยหรอ เขาเหมือนว่ามีประวัติยาวนาน ไม่แต่ต้องยอมรับกับไอ้เส้นหมี่เย็นของนางแล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรอินานิวะอะไรอย่าง อิ เงี้ นาย นิวะ คือเส้นมันนุ่มแต่มันไม่เหนียว มันหนึบแค่แบบฟันกัดเบาๆมันก็แบบปึ๊บกลืนง่ายๆอย่างเงี้ย มันนุ่มนวลแล้ว มัน หนึ ล้ำ บ เลิศมากอ่ะ แล้วที่สำคัญคือน้ำเขาเรียกว่าน้ำอะไรไม่รู้ที่ราดลงมาเนี่ย ซอสเหรอ มันไม่เค็ม มันไม่เค็มเกินไปมันเย็นโอ้ดีเหลือเกินอ่ะต่อนี่เขาก็จะมีแบบใช้เท้าใช่ไหมอยู่ข้างบน น้ำมันก็จะนวลขึ้นเนาะ อร่อยมากแนะนำเลยร้านนี้ถ้าใครไป โอ้ เฮ้ยอันนี้คือแบบ ทิป ถ้า แบ็ค ไปอีกก็ต้องกินอีก ใครจำได้บ้างร้านนี้ร้านอะไรอันนี้น่าจะเป็นตอน อันนี้น่าจะล่าสุดมั้งที่เราไปอะไรวะ เหมือนกลับมาจากสตรอเบอรี่แล้วก็มาเจอ แล้วเราก็มาแพลนว่าเราจะกินร้านเนี้ย โตเกียวอ่ะอยู่ชินจูกุ ชินจูกุอยู่แถวๆโรงแรมเลย คอนเซ็ปต์มันคือเป็นร้านปิ้งย่างยืนกิน ยืนเบียดกันกินอย่างเงี้ยยืน ร้าน ปิ้ง แคบ กิน มากร้านแบบแคบมากเดี๋ยวนิ้งเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะว่าแบบ มาดู ร้านมันแคบแบบแคบมากอะ ดูลายสิครับดูลาย A4 A8 A11 ไม่สิ A5 ป่ะคือเขาเต่านี้แล้วเขา คือนอกจากความที่เป็นเนื้อดีอ่ะมีให้เลือกตั้งแต่ A อะไรไปถึง A5 ถูกป่ะครับ แล้วก็ข้อดีของร้านเนี้ยเราปกติเวลาเราสั่งแบบเราไปปิ้งย่างแบบเนี้ยครับเราต้องสั่งมาเป็นจานนึงมีหลายชิ้น อันนี้ไม่ต้องมาแค่แบบมา2 คนก็2 ชิ้นก็ได้ชิ้นแค่เนี้ยเนี่ยแล้วเราก็จะได้ลอง ถูกได้ลองหลายๆแบบ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะพอเรารู้ว่าเราชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้เราก็ซ้ำแต่สิ่งที่เราชอบ ใช่สิ่งที่ชอบคือชอบประมาณสัก A3 A4 อะไรอย่างเงี้ย A3 พี่ชอบ A3 คือมีเนื้อหน่อยไม่ต้องมันมากอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ที่ชอบคือ vibe ของร้าน สนุกมาก บรรยากาศมันคือแบบยืนกันติดปิ้งย่างเป็นยุคก่อนโควิดนะแล้วนี่เกือบไปเผาร้านเขาลองดูในเตาเลยมันเป็นแบบเขาให้วางตรงกลางไงเนี่ยเราดูแล้วมันเปิดไปแล้วเห็นว่าเห็นเปลวไฟอีนี่ก็ไม่รู้ก็คือเอาไปวางตรงไฟเลยเดี๋ยวขอหยุดก่อนเอาไปวางข้างๆตรงไฟเนี่ยที่ไฟมันมาข้างๆใต้ฝาแบบถ้าวางเนื้อตรงไฟเนี่ยไฟมันก็จะยิ่งแบบพอเนื้อมันมี น้ำมันใช่ไหม มันก็จะยิ่งโหมถูกไหม แล้วเขาบอกว่า no ไฟไฟคือแบบก็ไม่รู้นี่ว่าไปต่อ คือยืนแล้วข้างหลังก็คือเป็นผนัง กำแพงแล้วนะ แบบแล้วไม่ต้องกินแบบไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้ม ไม่ เก ต้อง ลือนิดนึง จิ้มเกลือ แล้วจบแล้วอยากได้ความสุขระดับไหนก็คือเอาตามนั้นจบ ช้อปปิ้งอยากกินดิบเลยก็จิ้มเลย ดิบไม่น่าจะได้มั้งอาจจะโหดไปหน่อยนี่ จะบอกว่าถ้าใครดูคลิปนี้อยู่อ่ะแล้วไม่ได้กินพร้อมไปอย่างเราอย่างเงี้ยคือแย่ครับ ว้าวกิน ทำนี้เปลี่ยนร้าน เราก็เดินหลงมา ลองฟังเขาพูด ร้าน เดินหลงมาด้วยความหิวด้วยความเอาวะ ไม่เรียงหวังใช่ไหม ไม่เรียบ ก็เลยได้มัน โอ้ยจำได้ อยากกินนิกุอะไรสักอย่าง ยากินิกุเรากำลังจะกลับแล้วเหมือนแบบวันนั้นเราไปเดินอะไรวะก็น่าจะชิบูย่าแหละไม่ใช่ชินจูกุ คือสำคัญก็ไปแค่ชิบูย่าชินจูกุที่เป็นช้อปปิ้งแหละครับเขาวนอยู่แค่ย่านประมาณเนี้ยก็คือหิวอีกแล้วไม่รู้จะกินอะไรอีกแล้วพี่ให้อาร์มเลือกว่าแบบเลยเอาอะไรแล้วอาร์มเนี่ยเขาจะมีแบบความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งในการไม่ว่าเลือกเมนูหรือเลือกร้านหรืออะไรแล้วแต่มักจะอะไร ดีอร่อยทุกร้าน fail เสมอ
เปิดเมนูมาเนี่ยไม่ใช่ร้านเขาไม่อร่อยนะแต่หมายความว่าชอบสั่งอะไรที่มันแบบตั้งมาทำไมวะอะไรเงี้ยหรือเลือกร้านเนี่ยเดี๋ยวลองดูบรรยากาศอันนี้ลองไปดูกัน ซึ่งทางร้านนี่ไม่มีคนมีแต่เราสองคน จริงน่ากลัวมาก นี่รู้สึกผิดอยู่ใช่ไหม คือร้านยากินิกุญี่ปุ่นที่ไม่มีคนและเปิดเพลงเจโร ร้านยากินิกุญี่ปุ่นที่ไม่มีคนและเปิดเพลงเจโรถูกไหมอธิบายอย่างนี้ เหมือนเวลาเราเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะแล้วเราอยู่ในย่านพัดพงอ่ะที่แบบเขาเรียกเราแบบหน้าร้านแล้วโอ้ยนี่ขึ้นไปเลยชั้น2ชั้น3เนี่ยมีอาหารอร่อยมาเลยก็เชื่อเขา เราก็เชื่อเขา คุณซื่อนึกออกป่ะแล้วก็ขึ้นไปร้านเลยมันก็ดูสะอาดสะอ้านดูแบบร้านเขา ไม่ได้หลอกลวงอะไร ร้านเขาดีเพียงแต่ว่าเข้าไปเปิดเพลงเจโร ไม่หรอกมันก็คงมันไม่ได้แบบออเทนติกขนาดนั้นไงนึกออกป่ะ ปิ้งไปเต้นไปอะไรเงี้ย ก็ได้ ดู ลองดูต่อ ดู สิ ต่อ ว่าเราจำได้ไหมว่าอาหารมันยังไงเนื้อมันยังไง นี่โอ้ยแต่ของเขาก็อร่อยของเขาก็อร่อย คือมันจะต่างจากร้านเมื่อกี้เพราะเขาจะมีเป็นแบบหมักซอสเลยอย่างเงี้ยเนื้อสดอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้โรยพริกไทยแบบนี้ งงมากเลย โอ้โหควันขโมง จะเผาร้านไปอีกแล้วค ที่ รับ บอกว่าไอ้เนี่ยอร่อยเลยเนี่ย ประเด็นคืออภิวัตไม่ชอบอะไรที่มันมีแบบราดซอสหมักซอสถูกไหมล่ะ พวกนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนอะไร เรากินหมูปิ้งที่บ้านเราแล้วไปโดนชิ้นตรงปลายๆเป็นที่เป็นก้อนมันอะ โถพูดซะเสียเลย แย่มากเปรียบเที ร ยบ สชาติน้ำหมักเพราะที่เขาหมักมา น้ำหมัก มันหมูปิ้งหมูปิ้ง10 บาทอ่ะคือมันไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันอร่อย หวานๆมันหมูปิ้งอะ เขาใส่ก็คือไม่ถูกใจตักขนาดนั้นแหละเหมือนเราคาดหวังแบบอาหารที่ญี่ปุ่นแบบว่ามันจะต้องแบบล้ำเลิศ เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวหยุดก่อนเปลี่ยนร้านแล้ ไม่ ว ของหวานแล้ว ไปของหวานแล้ว